แล้วมันมีตัวประกาศเห็นเดี๋ยวถ่ายตอนสวยไหม สวยไม่สวยตื่นเลยใส่แว่น สวยเลยละแต่เมื่อเช้ากรุงเทพแบบหนามากกรุงเทพ215องศาพี่ยาจะเอาแต่คือในอ่าวนั้นคือมีหนูมากเลยนะเลยย้อนทั้งหมดเลยพี่ยาจะเอาแจกดาวเป็นดาวอะไรนะแจกดาวจริงเหรอเอาไปตกหนักท้องน้ำมาไม่เกี่ยวหรอเขาทำเพื่อความสบายใจเราไปก่อนไปลองหลบทำไมทีมจ๋าทีมวันนี้ยังไม่ได้หมอนเพราะว่าเรามาไม่ทันทำไมอ่ะเราเคยมาทันได้หรอไม่มีน้องเข้าใจผิดน้องเข้าใจผิดไม่มีนี่จะร้องไห้แล้วเนี่ยมันหมดเลยอ่ะขายเก่งบอกทั้งหมดตอนเล่นอะไรนะคะที่มันเป็นเลื่อนลงมาเป็นไงสนุกมากไหมคะเขาเรียนที่ไหนสอนแถวไม่คุมแล้วคุมวงเข้ามาหน่อยดิรถอยู่ตรงนี้ใช่ครับรถอยู่ไหนพี่คิมบ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่บ๊ายบายอย่าลืมไลฟ์นะ รอดูกดรูปแค่ ไลฟ์บนเรือด้วยสวัสดีตัวเรายัง